สวัสดีค่ะวันนี้มานั่งเป็นเพื่อนพี่ช้างแล้วนะคะลมมาเมื่อวานนะคะทำร่างคาปล่อยร่างคาปิ้วเลยค่ะนัวช้างโยนนู้นนะคะมานั่งเป็นพี่ช้างโลนมากเลยเนี่ยค่ะเมื่อวานกลับมาจากพาปีขามาโม่แม่อยู่บ้านคนเดียวอะค่ะพอกลับมาถึงแกว่าโอ้ลูกกบไม่รู้ได้ล้นบนร่างคาดังปังว่ะวันนี้ก็มาได้หลบบานท่านเร็วร่างคาอิวเร็วค่ะเลยวันนี้ก็ช่วยพี่ชังมาทำให้กำลังทำนี่ค่ะเทียงร้อนแบบมันไล่เลย โอเคนี่ก่อนค่ะ